วันนี้ที่กูเรียกมึงมา มึงน่าจะรู้มาก่อนหน้านี้แล้วว่าวันนี้ลูกชายกูเรียนจบ กูจะส่งมันไปคุมโรงงานรับซื้อปาล์มที่ชุมพร เอ็งต้องไปดูแลมัน ปกป้องลูกค้าให้ดี อย่าให้มีอันตรายแม้แต่ปลายเล็บ เข้าใจไหม คุณสมภพเอ่ยพลางหลีตามองชัด ราวกับจะหยั่งถึงก้นบึ้งของความคิด เขายับตัวเข้ามาใกล้ จนชัดรู้สึกถึงแรงกดดันที่แฝงไปด้วยความหมายบางอย่าง ได้ครับในหัวไม่ต้องเป็นห่วงผมจะดูแลลูกชายในหัวให้ดีที่สุดกว่าชีวิตผมแน่นอนครับชัดตอบรับคำสั่งด้วยน้ำเสียงหนักแน่นหากแต่ในแววตากลับมีความวูบไหวบางอย่างที่ยากจะหยั่งถึงเขาคือชายชาติทหารที่เคยผ่านมรสุมชีวิตมาอย่างโชคโชนการถูกไล่ออกจากราชการเพราะขัดขากลุ่มอิทธิพลทำให้เขาต้องระเหระเหินแต่การได้มาอยู่ใต้ร่มเงาของในหัวสมภพผู้มีพระคุณที่ช่วยชุบชีวิตใหม่ให้เขาทำให้ความจงรักภักดีของชัดนั้นยังรากลึกลงไปจนยากจะถอนตัวดีมากฉันเชื่อใจเองฉันไว้ใจเองเพียงคนเดียวเองเท่านั้นที่คุมลูกชายฉันได้อยู่หมัดในหัวสมภพเฉียดยิ้มที่มุมปากสายตานั้นดูเจ้าเล่ห์คล้ายกำลังส่งสัญญาณลับบางอย่างเองจำบ้านพักที่ชุมพรได้ใช่ไหมลุงชัยคนดูแลบ้านรู้เรื่องหมดแล้วข้ากำชับมันไปแล้วว่าให้ปรนนิบัติพวกเองทั้ง2 คนเหมือนที่ข้าได้รับไปทำหน้าที่ของเองซะอย่าให้เสียชื่อคนที่ข้าเลือกชัดก้มหัวรับคำสั่งเขารู้ดีว่าคำว่าดูแลของในหัวนั้นมีความหมายซ่อนเร้นเพียงใดชายหนุ่มหมุนตัวเดินออกมาจากห้องทำงานแผ่นหลังกว้างนั้นดูสงบนิ่งแต่ภายในใจกลับเต้นรัวๆเมื่อนึกถึงน้องเอลูกชายในหัวที่เขากำลังจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่ชุมพร2 ต่อ 2บรรยากาศการเดินทางหลังจากที่ชัดขับรถกระบะคันเก่งมุ่งหน้าสู่ใจกลางวิทยาลัยสายตาคมคายกวาดมองไปรอบๆด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจเขานึกถึงใบหน้าคมเข้มทอดพิมพ์พ่อมาชัดๆของลูกชายในหัวที่เขามักจะคอยรับส่งอยู่บ่อยๆแต่ครั้งนี้มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะที่ชุมพรกรงขังทองที่มีเพียงเขากับน้องเอจะกลายเป็นสนามเด็กเล่นของลูกผู้ชาย2 คนชัดเคาะพวงมาลัยเป็นจังหวะอย่างใจจดใจจ่อเขากระตุกยิ้มที่มุมปากเมื่อคิดถึงคำพูดของในหัวที่ว่าให้ดูแลให้ดีเปรียบเสมือนตัวท่านเองจะดูแลให้ดีชนิดที่ว่าไม่ให้คลาดสายตาเลยล่ะครับคุณหนูชัดพึมพำกับตัวเองเบาๆก่อนจะจอดรถเทียบฟุตบาทหน้าตึกเรียนร่างสูงโปร่งของน้องเอกำลังก้าวออกมาพอดีความสดใสของอีกฝ่ายตัดกับความดิบเถื่อนของเขาอย่างน่าประหลาดพ่อก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่ชัดชอบออกคำสั่งไม่ถามความสมัครใจกันบ้างเลยดูสิผมเรียนจบเทคนิคช่างกลโรงงานมาทั้งทีแทนที่จะให้ไปคุมเครื่องจักรดันส่งให้ไปรับซื้อลูกปาล์มที่ชุมพรซะงั้นพ่นลมหายใจออกมาอย่างขัดใจใบหน้าเข้มบึ้งตึงเล็กน้อยพลางทิ้งตัวพิงเบาะรถยนต์ดูแคบลงไปถนัดตาเมื่อเจ้าตัวขยับตัวไปมาอย่างอึดอัดคุณหนูต้องเข้าใจนะครับในหัวท่านอยากปูทางไว้ท่านอยากให้คุณเอได้เรียนรู้งานภาคสนามบ้างแบ่งเบาภาระท่านก็ถูกแล้วล่ะครับชัดตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มทุ้มสายตาของเขาจับจ้องอยู่บนถนนมือหนาที่กุมพวงมาลัยดูแข็งแรงและมั่นคงชัดรอบมองใบหน้าด้านข้างของเออย่างอดใจไม่ไหวพี่ชัดเรียกผมว่าเอเฉยๆก็ได้ครับไม่ต้องคุณให้มันห่างเหินหรอกครับตอนนี้ผมเรียนจบแล้วพ่อคงไม่ยอมให้ผมเรียนต่อปริญญาตรีหรอกครับมันไม่ทันใจแกอยากให้ผมสานต่อธุรกิจจนแทบไม่ได้หายใจเลยจะไปเที่ยวกับเพื่อนยังยากเลยตลอดชีวิตผมมีแค่พี่คนเดียวแหละครับที่ผมยอมให้คุมยอมให้ไปไหนมาไหนด้วยพูดพึมพำก่อนจะหันมามองพี่เลี้ยงหนุ่มด้วยสายตาออดอ้อนริมฝีปากบางคลี่ยิ้มทะเลนจนคนขับต้องรีบมองทางอื่นเพื่อกลบเกลื่อนความหวั่นไหวในหัวท่านเป็นห่วงครับท่านกลัวคุณจะไปหลงแสงสีหรือไปข้องเกี่ยวกับอบายมุขท่านยิ่งเกลียดพวกติดยาหรือผีพนันเข้าไส้ท่านเลยต้องหาคนมาคุมให้ใกล้ชิดที่สุดไงครับครับรู้แล้วครับคุณพ่อคนที่2ดูแลผมดีจังเลยนะดีจนผมนึกว่าตัวเองเป็นไข่ในหินแล้วเนี่ยพูดประชดประชันพลางทำปากยื่นอย่างหน้าหมันเขี้ยวไม่ต้องมาประชดผมหรอกครับผมเห็นสายตาคุณผมรู้หมดแหละว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่แหมรู้ใจไปซะทุกอย่างเลยนะครับพี่ชัด
รู้หมดว่าผมชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร โน้มตัวเข้ามาใกล้จนกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเขาแตะจมูกชัดดวงตาเรียวรีมองจ้องลึกเข้าไปในดวงตาคมกริบของอีกฝ่ายอย่างมีเล่ห์ไสนราวกับจะท้าทายให้คนตรงหน้าหลุดจากมาดนิ่งขรึมก็ต้องรู้อยู่แล้วสิครับผมเลี้ยงคุณมาตั้งแต่ตีนเท่าฝ่ามือผมจับมาหมดแล้วจะไม่รู้นิสัยได้ยังไง ชัดแสร่งหัวเราะในลำคอเบาๆแต่หัวใจกลับเต้นรัวเหมือนกลองรบเขารู้สึกถึงความร้อนเผาที่พุ่งขึ้นมาบนใบหน้าเมื่อนึกถึงคำว่าเลี้ยงมาแต่เด็กที่ดูจะมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เคยชัดพยายามประคองสติเหยียบเบรกเมื่อรถเคลื่อนมาถึงหน้าบ้านพักหรูในกรุงเทพอีกเรื่องครับในหัวจะไปต่างประเทศอาทิตย์หนึ่งท่านสั่งให้เรา2 คนลงใต้พรุ่งนี้เช้าเลยงานใหญ่รอคุณอยู่ครับคืนนี้พักผ่อนให้เต็มที่นะครับเพราะถ้าไปถึงที่นั่นผมคงใช้งานคุณหนักหน้าดูชัดทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงพร่าต่ำแววตานั้นไหวระริกเผยความรู้สึกที่เก็บงำอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจก่อนจะหันกลับมาทำหน้านิ่งตามหน้าที่อ๋อเหรอครับงานหนักที่ว่าน่ะหวังว่าพี่ชัดจะใจดีกับผมหน่อยนะพรุ่งนี้เจอกันครับพี่ชัดพูดทิ้งท้ายทิ้งด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความหมายก่อนจะเปิดประตูรถก้าวลงไปทิ้งให้ชัดนั่งมองตามหลังด้วยความรู้สึกที่เริ่มสั่นคลอนทั้งสองต่างแยกย้ายกันไปพักผ่อนในค่ำคืนที่ความเงียบงันเริ่มแฝงไปด้วยแรงปรารถนาที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นเตรียมพร้อมรับมือกับการเดินทางที่อาจเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล ฉันเป็นเพียงคนขับรถรับใช้บ้านนายมาเนิ่นนานอดีตเคยเป็นทหารผ่านเรื่องราวมามากมายแต่หัวใจที่แข็งแกร่งกลับอ่อนแรงทุกครั้งไปเมื่อได้ขับรถพาเธอไปส่งถึงวิทยาลัย วันเวลาล่วงเลยผ่านไปทำหน้าที่แทนผู้เป็นพ่อได้อย่างสมบูรณ์แบบจนน่าตกใจคนงานทุกคนต่างเกรงใจและให้ความเคารพเขาประหนึ่งในหัวสมภพมาคุมเองกับมือกลางวันคลุกอยู่กับการคุมคนงานตกเย็นก็ต้องมาจมอยู่กับกองบัญชีจนดึกดื่นงานของเขาวนลูปซ้ำซากจนแทบไม่มีเวลาแม้แต่จะหายใจหายคอให้โล่งปอดแต่ท่ามกลางความเหนื่อยล้าเขากลับมีพี่ชัดที่คอยติดตามดูแลไม่ห่างไม่ว่าจะเป็นการช่วยคุมคนงานหรือแม้แต่การลงไปดูแลเครื่องจักรในรายการผลิตด้วยตัวเองจนเหงื่อซึมโชกเสื้อน้องครับพี่สั่งให้พวกเมียคนงานจัดเตรียมงานเลี้ยงฉลองปีใหม่คืนพรุ่งนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างน่าจะพร้อมสับตามที่คุณต้องการชัดรายงานพลางเช็ดเหงื่อออกจากไรผมสายตาคมกริบจ้องมองใบหน้าใสที่เริ่มดูอ่อนล้าจากการทำงานหนักเงินปีใหม่นี้พ่อจะมาไหมครับพี่ชัดพี่โทรเช็คกับพ่อหรือยังถามพลางวางปากกาลงมือเรียวบีบนวดขมับอย่างเหนื่อยหน่ายเพราะลำพังแค่จัดการบัญชีปาล์มก็แทบจะเอาตัวไม่รอดแล้วพี่โทรหาในหัวแล้วครับท่านบอกว่าปีนี้ติดธุระประชุมใหญ่กับผู้ถือหุ้นคงไม่ว่างลงมาหรอกครับท่านฝากบอกให้คุณจัดงานไปตามสบายเลยชัดตอบเสียงเรียบแต่แววตานั้นกลับอ่อนโยนลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเห็นคนตรงหน้าทำหน้ามุ้ยก็รู้อยู่หรอกว่าต้องเป็นแบบนี้พ่อก็ไม่ว่างตามเคยพ้นลมหายใจทิ้งยาวก่อนจะหันมามองพี่ชัดครับคืนพรุ่งนี้ผมฝากพี่ดูงานเลี้ยงด้วยนะครับผมคนเดียวคงเอาไม่อยู่ดวงตาของอ่อนแสงลงแฝงไปด้วยความเหนื่อยล้าที่เริ่มเจือปนความหวั่นไหวสายตาของเขาเผลอไล่ไปหยุดที่แผงอกกว้างภายใต้เสื้อเชิ้ตที่เปียกชื้นของพี่ชัดร่างกายที่ผ่านการทำงานหนักของอีกฝ่ายมันดูมีเสน่ห์อย่างประหลาดจนหัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะขึ้นมาดื้อๆน้องไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกครับเดี๋ยวพี่จัดการให้เองปกติทุกปีพี่ก็เป็นคนคุมงานนี้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรหรอกในหัวเข้าใจดีจัดงานเลี้ยงให้ลูกน้องทุกปีเพื่อให้พวกเขามีความสุขเหมือนที่พี่ตั้งใจจะดูแลน้องให้มีความสุขที่สุดในงานปีใหม่นี้ไงครับชัดยิ้มด้วงแววตาสื่อความหมายลึกซึ้งจนคนฟังหน้าร้อนเผาครับถ้าพี่จัดการได้ผมก็เบาใจงั้นวันนี้ผมฝากพี่เคลียร์งานที่โรงงานให้เสร็จเลยนะครับไล่คนตามงานให้หมดสั่งคนงานขับรถบรรทุกเข้ากรุงเทพให้ทันภายในวันนี้เลยปีใหม่หยุดยามเป็นอาทิตย์ผมไม่อยากให้ปาล์มล็อตเก่ามาปนกับของใหม่ให้ปวดหัวออกคำสั่งพลางทำใจกล้าเหลือควองคนตรงหน้าตั้งแต่หัวจดเท้ากล้ามเนื้อแขนแน่นและท่าทางมั่นใจนั้นมันทำเอาเขาใจคอไม่ค่อยดีจนต้องลอบกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ก่อนจะรีบหลบสายตาหนีไปทางอื่น
ได้ครับน้องเอ เดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวนี้เลย ชัดตอบรับด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำยิ้มที่มุมปากอย่างผู้ชนะที่รู้ทันไปทุกอย่าง น้องเอวางใจพี่ได้เลย พี่ทำให้ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องงาน หรือเรื่องที่น้องเออยากให้พี่ทำพี่จัดการได้หมดแหละ ชัดทิ้งท้ายด้วยคำพูดสองแง่สองงามที่แฝงความในเอาไว้แน่นหา ก่อนจะหมุนตัวเดินออกไป ทิ้งให้เอได้แต่นั่งมองแผ่นหลังกว้างของคนที่เขาไว้วางใจที่สุดด้วยความรู้สึกที่เริ่มเต้นเร่าอยู่ภายในอก แสงไฟระยิบระยับประดับประดาไปทั่วสวนปาล์มงานฉลองวันขึ้นปีใหม่ปีนี้ดูคึกคักเป็นพิเศษ เสียงดนตรีพื้นเมืองผสมผสานกับเสียงหัวเราะของคนงานดังกระหึ่มเอในฐานะนายน้อยนั่งอยู่ท่ามกลางวงล้อมอย่างเป็นกันเอง ทั้งคุยทั้งดื่มจนใบหน้าเนียนใสเริ่มขึ้นสีระเรื่อคุณเอไหวไหมเนี่ยดูสิครับหน้าแดงหูแดงไปหมดแล้วไปผมจะพาไปส่งที่ห้องเดี๋ยวนี้เลยชัดขยับเข้ามาใกล้กลิ่นกายชายชาตินักรบเจือจางด้วยกลิ่นแอลกอฮอล์อ่อนๆทำให้เอถึงกับเซถลาเข้าหาแผงอกกว้างของพี่เลี้ยงหนุ่มพริชาร์ดผมไม่ได้เมาแค่มึนๆเองขอนั่งต่ออีกนิดนึงนะมือไม้อ่อนแรงของเอจับสเปะสปะไปทั่วแผงอกและหัวไหล่หนาของพี่เลี้ยงหนุ่มอย่างไม่ตั้งใจไม่เอาคุณเอกลับไปนอนได้แล้วชัดหันไปสั่งลูกน้องด้วยสีหน้าเคร่งขรึมไอ้มดมึงดูแลคนอื่นดูแลงานคืนเอด้วยนะเพราะเองไม่ดื่มเดี๋ยวกูจะไปส่งคุณเอเขาอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเองดูแลงานให้ดีนะอย่าให้มีเรื่องเขาประคองร่างนุ่มนิ่มนั้นไว้อย่างหวงแหนก่อนจะกระซิบสั่งเสียงเข้มยืนนิ่งๆสิคุณเอเมื่อถึงบ้านพักชัดประคองร่างที่อ่อนปลวกเปียกไปวางลงบนเตียงนุ่มทว่าทันทีที่เขาจะผละออกแรงดึงรั้งมหาศาลของคนเมาก็ทำให้เขาล้มลงไปทาบทับอยู่บนตัวเอทันทีไม่เอาอยู่กับผมอย่าจากผมไปนะผมเหงาพี่ชัดชอบปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวประจำเลยรู้ไหมว่าผมคิดถึงเอพูดพึมพำพร้อมกับมือซุกซนที่เริ่มลูบไล้ไปทั่วร่างของชัดอย่างถือวิสาสะคุณเอพูดอะไรรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยแล้วมือนี้อยู่เฉยๆดิจับมั่วจริงๆเดี๋ยวจับโดนของจริงแล้วจะหนาว ชัดหลุดหัวเราะหึ่ๆในลำคอในความใสซื่อปนความเมามายของนายน้อยทำให้เขาทนไม่ไหวจนต้องโน้มตัวลงไปหอมแก้มฟอร์ดใหญ่ด้วยความหมั่นเคี้ยวนี่เป็นไงล่ะโดนผมหอมแก้มไปละพี่ชัดหอมแก้มผมทำไมมานี่เลยมาให้ผมทำคืนเดี๋ยวนี้เอไม่รอช้าสองแขนโอบรัดเอวสอบของชัดแน่นแล้วพลิกตัวจนชัดนอนหงายอยู่ใต้ร่างมือเรียวเริ่มจัดการกับเข็มขัดกางเกงอย่างคล่องแคล่วว่องไวราวกับรู้จุดหมายที่ตัวเองต้องการจนวินาทีที่สิ่งนั้นเผยออกมาเด่นชัดภายใต้แสงสลัวคุณเอจะทำอะไรนะครับไม่เอาชัดพยายามทัดทานแต่เมื่อนายน้อยตัวดีก้มลงไปความอ่อนร้อนและสัมผัสที่คาดไม่ถึงก็ทำให้สติที่เขาสั่งสมมาทั้งชีวิตแตกกระเจิงชัดทำได้เพียงจิกมือลงบนผ้าปูที่นอนยอมจำนนต่อสัมผัสลึกล้ำที่กลืนกินเขาไปทั้งตัวภายในห้องนอนสี่เหลี่ยมความร้อนแรงของคนสองคนค่อยๆก่อตัวขึ้นจนกลายเป็นไฟแห่งความปรารถนาชัดปล่อยให้เอได้ทำตามอำเภอใจล่วงล้ำเข้าไปในดินแดนที่เขาไม่เคยอนุญาตให้ใครข้ามผ่านจนกระทั่งความสุขสมนั้นได้เติมเต็มช่องว่างที่เคยห่างเหินไปจนหมดสิ้นหลายต่อหลายครั้งของแม่น้ำสายนี้ที่ไหลไม่เคยหมดจนกระทั่งแสงสว่างยามเช้าทอแสงผ่านหน้าต่างชั้น2กระทบเข้ากับใบหน้าของคนสองคนที่ยังคงกอดก่ายกันแนบแน่นในห้วงนิทราแม้ในยามตื่นความทรงจำจากค่ำคืนที่ผ่านมาก็ยังคงตรึงตราตรึงใจจนไม่อาจลืมเลือนความลับของหัวใจได้ถูกเปิดเผยแล้วในค่ำคืนนี้เคยเป็นทหารผ่านเรื่องราวมามากมายแต่หัวใจที่แข็งแกร่งกลับอ่อนแรงแสงแดดอ่อนยามเช้าสาดส่องเข้ามาภายในบ้านพักบรรยากาศเงียบสงบหากแต่เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่อบอวลไปทั่วห้องครัวชัดก้าวเข้ามายืนอยู่ข้างโต๊ะอาหารด้วยท่าทางที่ดูสดชื่นกว่าทุกวันรอยยิ้มมุมปากเผยให้เห็นความพึงพอใจอย่างปิดไม่มิดเมื่อเห็นคนตัวเล็กหน้าใสเข้มอย่างเอกำลังสารวนอยู่หน้าเตาเมื่อชามโจ๊กวางลงตรงหน้าชัดถึงกับเลิกคิ้วสูงด้วยความประหลาดใจโอ้โห
ทำไมโจ๊กถ้วยของพี่มีไข่ตั้ง4 ฟองล่ะแล้วทำไมของคุณเอถึงมีแค่ฟองเดียวแบบนั้นแล้วถ้วยนี้ล่ะของใครชัดเห็นถ้วยทั้งหมด3 ใบเลยสงสัย เอหันมามองชัดด้วยสายตาซุกซนพลางตักโจ๊กเข้าปากแล้วยิ้มหวานถ้วยนี้ของผมและถ้วยนี้ของพี่และอีกถ้วยที่มีไข่4 ฟองก็ของพี่กิน2 ถ้วยเลยพี่ชัดก็ต้องบำรุงคนเสียเหงื่อเยอะหน่อยไม่ใช่เหรอครับแล้วเมื่อคืนพี่ชัดอาบน้ำไปกี่รอบล่ะเอแอบยิ้มที่มุมปากชัดชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะหึๆในลำคอ 4 รอบครับก็มันร้อนนี่นาใครจะไปอดใจไหวล่ะครับอากาศมันร้อนจนต้องจัดไป4 น้ำถึงจะพอดีหวานขนาดนั้นใครจะทนไหวล่ะครับ เขาจ้องมองเอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเอ็นดูและความปรารถนาที่ยังคงคุกรุ่นอยู่ลึกๆเอหน้าแดงก่ำขึ้นมาทันทีแต่ก็ยังทำใจดีสู้เสืออาบน้ำดึกๆระวังเป็นหวัดนะครับพี่ชัดเดี๋ยวน้ำมูกก็ไหลไม่หยุดหรอกเอพูดพลางส่งสายตาหยอกล้อดังผู้ชนะที่ได้เป็นคนกำหนดเกมในค่ำคืนที่ผ่านมาถึงน้ำมูกจะไหลพี่ก็ไม่กลัวหรอกครับเพราะรู้ว่าตอนนี้มีคนคอยดูแลคอยซับให้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับชัดส่งสายตาหวานเชื่อมกลับไปแฝงความในที่รู้กันแค่2 คนเอหลบสายตาหนีพลางดันจานสับปะรดไปให้ชัดไม่ต้องมาพูดมากเลยครับบ้านหลังนี้มียาแก้หวัดเตรียมไว้ให้แล้วโน่นสับปะรดนั่นกินเยอะๆเลยนะครับจะได้ไม่เป็นหวัด ชัดยิ้มกว้างแกล้งถามอย่างเชิงจริงหรอสับปะรดมันแก้หวัดหรือว่าช่วยเพิ่มความอร่อยให้ร่างกายกันแน่ครับเนี่ยหยุดพูดเลยนะครับจะกินไหมโจ๊กถ้าไม่กินผมจะเก็บแล้วนะพูดมากจังเอรีบตัดบทพลางเม้มริมฝีปากแน่นเพื่อซ่อนความเขินกินสิครับกินสิหลังจากตื่นนอนได้กินโจ๊กร้อนๆกับไข่ลวกเน้นๆตั้ง4 ฟองแบบนี้มันทำเอาพี่กระชุ่มกระชวยไปทั้งวันเลยล่ะครับชัดยิ้มที่มุมปากอย่างผู้ชนะที่รู้ดีว่าไข่4 ฟองนั้นคือรางวัลของความเหนื่อยยากไม่คืนทั้งสองหยอกล้อกันไปมาบรรยากาศเช้านี้ช่างอบอวลไปด้วยรสสัมผัสที่หวานล้ำเกินกว่าจะเป็นแพทย์เจ้านายกับลูกจ้างตามปกติบรรยากาศเริ่มมีความใกล้ชิดและหยอกล้อกันมากขึ้นแต่คำว่าคนรับใช้กันเราไว้คนละทางเย็นวันต่อมาท่ามกลางเสียงเงียบสงัดของโรงงานที่คนงานหยุดยาวช่วงปีใหม่เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านช่องระบายอากาศและเสียงเครื่องมือช่างที่ดังเป็นจังหวะชัดกำลังง่วนอยู่กับการตรวจเช็คอะไหล่ในเครื่องจักรตัวใหญ่ส่วนเอนั่งเคลียร์เอกสารกองโตจนใบหน้าเริ่มล้าเอเงยหน้าขึ้นมองแผ่นหลังกว้างของคนที่กำลังหมุนน็อตอย่างขมักเขม้นก่อนจะตัดสินใจเอ่ยขึ้นพี่ชัดพรุ่งนี้เราไปเที่ยวทะเลกันไหมเอกสารผมเคลียร์หมดแล้วอยากจะพักผ่อนบ้างพี่ว่าไงชัดชะงักมือเล็กน้อยก่อนจะหันหน้ากลับมาสายตาคมกริบจ้องมองนายน้อยที่วันนี้ดูจะกล้าหาญผิดปกติเอาสิคุณเออยากไปเที่ยวไหนล่ะแต่ว่าทะเลแถวนี้ไม่ค่อยสวยนะครับสู้ที่อื่นไม่ได้หรอกเขาตอบพลางเช็ดคราบน้ำมันที่เปื้อนมือแต่สายตานั้นยังไม่วายแอบเหลือบมองส่วนโค้งเว้าของเอที่นั่งพิงเก้าอี้ยังผ่อนคลายไม่เป็นไรขี้ผมแค่อยากไปนั่งชายทะเลนั่งกินยำปลาหมึกพักผ่อนร่างกายพักผ่อนสมองบ้างเอพูดพลางทรงยิ้มบางๆที่ดูมีเล่ห์ไสนสายตาคู่สวยจับจ้องไปที่เหงื่อที่ไหลซึมตามลำคอของพี่ชัดแอบจินตนาการถึงความแข็งแกร่งของคนที่กำลังวุ่นวายอยู่กับซ่อมเครื่องจักรชิ้นโตในโกดังที่ร้อนระอุชัดรับฟังพลางยิ้มมุมปากเขาขยับตัวเข้ามาใกล้จนเอได้กลิ่นกายผสมกลิ่นน้ำมันเครื่องจางๆที่ทำให้ใจสั่นช่วงปีใหม่นี้เราก็จะได้พักผ่อนยาวๆไปเลยครับจะได้ใช้เวลาพักผ่อนให้เต็มที่สมกับที่เหนื่อยมาทั้งปีทั้งคู่สบตากันเนิ่นนานรอยยิ้มที่มอบให้กันนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของนายและบ่าวธรรมดาแต่มันแฝงไปด้วยความปรารถนาที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมาเป็นคำพูดแต่ต่างฝ่ายต่างรู้ดีว่าการพักผ่อนที่พวกเขากำลังจะไปทำนั้นไม่ได้มีแค่การนั่งกินยำปลาหมึกอย่างที่ปากบอกแน่นอนโกดังที่ว่างเปล่าในยามเย็นกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดประหลาดเอลุกขึ้นยืนแล้วเดินเข้าไปใกล้ชัดอีกนิดก่อนจะแสร้งทำเป็นหยิบประแจที่ตกอยู่พื้นทั้งสองใกล้กันจนสัมผัสได้ถึงไออุ่นของกันและกันความเงียบในโรงงานไม่ได้ทำให้พวกเขารู้สึกวังเวง
แต่มันกลับทำให้ความร้อนแรงในหัวใจพุ่งพล่านยิ่งกว่าเดิม ลมทะเลพัดผ่านระเบียงห้องรุกในยามค่ำคืน เอทิ้งตัวพิงพนักเก้าอี้ด้วยความสบายใจ หลังจากจัดการภาระงานหนักมาตลอดปี อากาศดีจังเลย ยำที่โรงแรมนี้อร่อยมาก พรุ่งนี้จะกินต่อ วันนี้กินอิ่มแล้ว เขายิ้มกว้างแววตาเป็นประกายด้วยความสุขที่หาไม่ได้ง่ายๆ ชัดที่นั่งจิบเครื่องดื่มอยู่ข้างๆ จ้องมองริมฝีปากที่เพิ่งผ่านการกินยำจนแดงระเรื่อของนายน้อยด้วยสายตาที่ร้อนแรงขึ้นทุกทีเฮ้ยอยากกินยำใครบางคนแถวนี้จังเลยคืนนี้ จะได้กินไหมน้อ ชัดหยอกพลางเลื่อนมือไปวางไว้ใกล้ๆมือเอแล้วยิ้มที่มุมปากอย่างมีนัยยะพี่ขอถามน้องเออะไรหน่อยได้ไหมเอหันมาสบตาคนตัวกว่าด้วยความใจกล้าถามได้สิครับ ถ้าถามว่าคืนนั้นว่าทำไมผมถึงกล้าทำแบบนั้นใช่ไหมครับ คือผมทำไปเพราะว่าผมรู้สึกดี รู้สึกโหยหา รู้สึกคิดถึง ไม่อยากให้พี่ชัดจากไปไหน อยากกอด อยากหอมแก้ม ที่ผมทำลงไป ผมไม่รู้สึกผิดในใจเลย กลับรู้สึกผูกพันกับพี่ชัดมากขึ้น แต่ผมไม่รู้ว่าพี่ชัดคิดเหมือนผมหรือเปล่า เอสารภาพความในใจด้วยน้ำเสียงจริงจัง ชื่นใจจัง เรื่องที่พี่จะถามก็คงไม่ต้องถามแล้วละมั้งแอบชอบพี่มานานแล้วหรือยังล่ะเราชัดหันมามองด้วยสายตาหวานเยิ้มเลิกคิ้วถามพลางจ้องลิกเข้าไปในดวงตาของนายน้อยอย่างโหยหาจะไม่ให้แอบรักได้ยังไงครับ พี่ดีกับผมมากกว่าพ่อแท้ที่ขอด้วยซ้ำมีเวลาให้ผมมากกว่าอาบน้ำแต่งตัวป้อนข้าวไปรับไปส่งจนผมเรียนจบได้กลิ่นตัวพี่ทุกวันจนวันไหนที่ผมไม่ได้กลิ่นพี่วันนั้นผมจะรู้สึกหงุดหงิดแบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไงล่ะครับเอสารภาพหมดเปลือกด้วยสติที่เต็มร้อยชัดโน้มตัวเข้ามาใกล้จนเอสัมผัสได้ถึงไอร้อนจากร่างกายนายฐานเก่าน้องเอรู้ไหมว่าพี่แอบมีใจให้น้องเอมาโดยตลอดแต่ไม่คิดว่าพอโตเป็นหนุ่มหน้าตาจะเข้มคมสันจนพี่ก็กลัวที่จะเอ่ยออกไปหน้าตาน้องตอนนี้มันคมเข้มเหมือนลูกขุนโจรใครจะกล้าเอ่ยล่ะครับถ้าพูดออกไปมีหวังโดนเตะก้านคอไม่งั้นก็โดนต่อยหน้าแหกกันพอดี แต่น้องเอเนี่ยมีความกล้าหาญนะที่กล้าพูดความจริงกับพี่ตรงๆแต่พี่นี่สิไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยคำว่าชอบเลยด้วยซ้ำ สงสัยผมได้นิสัยของพ่อมาเต็มๆพ่อเป็นคนพูดตรงคิดอะไรก็พูดออกไปเลยนี่ถ้าเรื่องของเรารู้ถึงหูพ่อแล้วก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราคงต้องเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนค่อยหาทางออกอีกทีหนึ่งพี่คิดว่าไงเอถามพลางรูปหลังมือน้าของชัดอย่างให้กำลังใจเรื่องนี้เราคงต้องคิดให้มากอย่าให้ใครจับได้ไม่งั้นอดแน่ คำพูดสองแง่สองง่ามของชัดทำเอาเอหน้าแดงซ่านพี่ชัดนั่นแหละต้องเก็บให้มิดเวลามองผมแต่ละทีสายตาเยิ้มหวานจนคนอื่นเขาจะเข้าใจผิดอยู่แล้วนั่น สายตาพี่เนี่ยก็พอจะปิดมิดนะแต่อย่างอื่นนี่สิจะปิดให้มันมิดนั้นก็ยาก ชัดทิ้งท้ายด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ก่อนจะขยับเข้าไปกระซิบข้างหูครั้งก่อนน้องเอคงเมื่อยปากครั้งนี้ไม่ต้องเมื่อยแล้วครับเอรู้ได้ทันทีว่าอดีตนายทหารที่คมเข้มหมายถึงอะไรเอประหม่าเล็กน้อยเมื่อรับรู้ถึงสิ่งที่ชัดกำลังจะสื่อผมไม่เคยพี่กลัวมันไม่ต้องกลัวหรอกครับพี่มีวิธีทำให้น้องเอยอมจำนนอย่างแน่นอน ชัดดึงร่างของเอเข้ามากอดในอ้อมแขนที่ร้อนเผาเอรับรู้ได้ทันทีว่าค่ำคืนนี้จะไม่มีการหันหลังกลับในห้องพักที่ปิดสนิทท่ามกลางเสียงคลื่นกระทบฝั่งความปรารถนาของทั้งคู่ได้หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวคืนวันปีใหม่ที่หยุดยาวนั้นเปรียบเสมือนปฐมบทของชีวิตคู่ที่เพิ่งเริ่มต้นดอกไม้สีแดงแห่งความรักที่เขาเฝ้าทนุถนอมมานานได้แบ่งบานกลางทุ่งอันกว้างใหญ่ลมพัดพลิ้วไหวในยามค่ำคืนที่เร่าร้อนและยามเช้าที่สดใสแสงแดดส่องกระทบใบหน้าของทั้งคู่ที่นอนกอดกันแน่นทิ้งไว้เพียงความสุขที่ไม่มีใครพรากไปจากพวกเขาได้อีกตลอดกาลขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dawn Story LGBT เพื่อ
พื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีก ช่องทางการช่วยเหลืออยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ เพียงคนขับรถรับใช้บ้านนายมันเนิ่นนาน อดีตเคยเป็นทหาร ผ่านเรื่องราวมามากมาย แต่หัวใจที่แข็งแกร่งกลับอ่อนแรงทุกครั้งไป เมื่อได้ขับรถพาเธอไปส่งถึงวิทยาลัย ลูกชายนายหัวคนเก่ง เรียนช่างกลอโรงงานดัง ใบหน้าเข้มและจริงจัง จนใครต่อใครมองตาม